ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุของอุซเบกิสถานมีสุสานเรือที่ไม่มีน้ำทะเลอยู่แม้แต่หยดเดียวเรือเหล่านี้เคยลอยอยู่ในทะเลอาลาวหนึ่งในทะเลสาบใหญ่ที่สุดในโลกจนวันหนึ่งน้ำก็ได้ระเหยไปจนหมดเรื่องแปลกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อสหภาพโซเวียตเบี่ยงทางน้ำเพื่อทำการเกษตรน้ำที่หล่อเลี้ยงทะเลอาลาวจึงได้หายไปเมื่อไม่มีน้ำเรือจึงหมดหน้าที่ไม่สามารถโลดแล่นได้อีกต่อไปเหลือไว้เพียงซากเรือและฝุ่นเค็มจากก้นทะเลหลายคนเรียกที่นี่ว่าสุสานเรือผีเพราะเมื่อยามดึกมาเยือนผู้คนจะได้ยินเสียงของโลหะเสียดสีกันเองคล้ายกับว่าพวกเรือกรีดร้องบอกว่าอยากจะออกเดินทางอีกครั้ง